เสร็จแล้วครับพระเจ้าครับมาแล้ว เจริญธรรมยามเช้าสาธุกลับมาพบกันเนาะวันนี้มาเจอกันในช่วงบรรยากาศตอนเช้าตีสี่ตีสี่เงียบสงัดนะมีคนก็เหมือนไม่มีนะเป็นไงสัญญาณภาพสัญญาณเสียงโอเคเนาะครับพระเจ้าครับเวลาตั้งหลักในการฝึกเจริญจิตตภาวนานี่บางทีก็ได้อาศัยสถานที่นะที่เรียกว่าความสัปปายะนะพระพุทธเจ้าท่านถึงชี้นำนะการฝึกให้ใจเรานี่มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่ให้ไหลไปตามกระแสของอารมณ์ของความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสฝึกความตั้งมั่นกว่าคนจะตั้งหลักหรือว่าจะมีกำลังของอินทรีย์พละที่มีกำลังของความตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยโอ้นะพอมานึกย้อนกลับมาดูตัวเองมันค่อนข้างยากมากเลยถ้าเราไม่ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีถ้าเราไม่ได้ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้บางทีเราอาจจะเสื่อมคลายจากศรัทธาจากที่ไม่มีศรัทธาอยู่แล้วนะก็เขาเรียกคลายจากศรัทธานั้นอีกเพราะเราไม่ได้เจอไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านมีกำลังที่จะชี้นำให้เราเรียนรู้ได้นะการเรียนรู้ให้เกิดความกระจ่างแจ้งจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองนะด้วยการเรียนรู้ด้วยการฝึกหัดขัดเกลาจิตใจตัวเองคือมันเริ่มต้นมาอย่างนี้ด้วยกันทุกคนทั้งนั้นเลยนะเริ่มต้นจากที่เราไม่ได้สนใจอะไรเลยนะเริ่มต้นจากความเพลิดเพลินเริ่มต้นจากความเมาในวัยไปนะเริ่มต้นจากความไม่รู้เพลิดเพลินมัวเมาไปนะแต่พอเราเผชิญนะเพลิงทุกข์ในชีวิตพอเราได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ประสบพบเจอได้พัดภาคจากสิ่งอันเป็นที่รักได้ไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่ไม่พึงพอใจนะเราก็เกิดความรู้สึกตัวว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะทำไมเราต้องมาพัดภาคจากสิ่งอันเป็นที่รักทำไมเราต้องโคจรมาเจอการเอาเปรียบกันด้วยทำไมต้องมาเจอการยื้อแย่งแข่งขันทำไมต้องมาเจอการทำร้ายกันประหัตประหารกันทำไมต้องกระทบกระเทียบกันด้วยทำไมต้องสอดเสียดทำไมต้องดูหมิ่นทำไมต้องอวดกันด้วยทำไมต้องยกตนเหยียบย่ำกันด้วยเมื่อเรามารู้สึกตัวเรากำลังเผชิญอยู่ในเพลิงแห่งทุกข์เพราะเราไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยนะเมื่อเราไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยเราก็เลยถลำลึกลงไปในเพลิงแห่งทุกข์เรื่อยๆนะพอเรามารู้สึกตัวเราจะเผชิญอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยการยื้อแย่งแข่งขันการต่อสู้นะการกระทบกระเทียบนะการต่อสู้ด้วยความสำคัญว่าตนฉลาดหรือว่า
ทะเลาะกันเพราะทิฏฐิอัตตามานะความสำคัญตัวความถือตัวนะพูดกระทบกระเทียบกันพูดดูหมิ่นกันบางทีก็เกิดความสับสนว่าชีวิตเราต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอชีวิตเมื่อเรารู้สึกตัวเราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราถ้าเราไม่ได้เจอกัลยาณมิตรไม่ได้เจอครูบาอาจารย์ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปทิศไหนมันเหมือนกับเรือที่ไม่มีสมอไม่มีหางเสือมันเหมือนกับเรือที่ล่องลอยไปเรื่อยๆนะการที่ล่องลอยไปเรื่อยๆโดยไร้จุดหมายมันทำให้เราไม่อยากจะไปเจอกับอะไรไม่อยากจะไปเผชิญกับอะไรนะไม่อยากจะรับรู้แม้แต่กระทั่งหน้าที่ของตัวเองนะการที่เราหลีกเลี่ยงหลีกหนีหน้าที่ของตัวเองไม่สามารถยอมรับคือไม่สามารถเผชิญได้กับหน้าที่ของตัวเองนั้นคือใจเรามันหมดกำลังไม่สามารถเผชิญอุปสรรคไม่สามารถยอมรับหน้าที่ของตัวเองได้นะหลบนะผัดวันประกันพรุ่งกลายเป็นความขี้เกียจนะขี้เกียจเกียจค้านนะไม่สามารถเผชิญได้ไม่สามารถเผชิญในการไม่สามารถเผชิญกับหน้าที่ตัวเองที่ตัวเองต้องรับผิดชอบได้หลีกเลี่ยงหลบหลีกนะเป็นเพราะเราไม่มีทิศทางเพราะเราไม่มีจุดหมายเพราะเราเลื่อนลอยนะเพราะไม่มีกำลังไม่มีพลังกำลังมันค่อยๆมอดลงจิตใจของเรามันเขาเรียกว่ามันขาดศรัทธามันหมดศรัทธานะไม่รู้จักทิศทางไม่มีเป้าหมายใจมันก็เลยไปเรื่อยยิ่งเราปล่อยให้มันไปเรื่อยๆมันก็ถลำไปเรื่อยเหมือนกันไปสู่ความมืดก็ต่อเมื่อเราได้ยินได้ฟังเรารู้สึกตัวเหมือนคนเรียกกลับบ้านนั่นแหละเหมือนคนเรียกกลับบ้านเริ่มรู้สึกตัวแล้วก็เริ่มหันทิศทางหันหัวเรือนะกลับเข้ามารู้จักตนเองกลับเข้ามาเรียนรู้ตัวเองนะช่วงที่มันทอดอะไรตายอยากเนี่ยมันไม่สนใจอะไรจริงๆนะจนบางครั้งเนี่ยอยากตายไปเลยรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไร้คุณค่ามันไม่มีความหมายเราเผชิญกับอะไรที่มันไร้ความหมายมากนะแสวงหาสิ่งนั้นด้วยหวังว่าสิ่งนั้นจะเชิดชูจิตใจนะมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องเชิดชูจิตใจได้เลยนะแสวงหาการยอมรับแสวงหาทรัพย์นะแสวงหายศตำแหน่งหน้าที่อำนาจนะยกย่องสรรเสริญนะแสวงหาความรักที่หวังว่าจะเชิดชูแต่ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองสิ่งนั้นก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองเพราะเรายังไม่รู้จักตัวเองเพราะเรายังไม่รู้จักฐานที่มันจะรองรับกับสิ่งเหล่านั้นมันก็เลยหาไม่เจอเลยนะสิ่งที่มีอยู่บนโลกนี้แทนที่จะเป็นสิ่งที่ให้เราได้พึ่งพาอาศัยได้นะพอได้พึ่งพาอาศัยได้กลับกลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ศึกษานะการศึกษานั้นท่านก็เลยให้ตั้งหลักมาที่การศึกษาตนเองนะการฝึกสติสมาธิปัญญาให้เกิดความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเรียนรู้ตามความเป็นจริงนะจากของที่เป็นของยากกลายเป็นของง่ายนะจากใจที่หวาดระแวงกังวลหวาดกลัวหดหู่อ้างว้างโดดเดี่ยวมานานนะมันก็เริ่มมีความหวังขึ้นมานะเริ่มมีศรัทธาหล่อเลี้ยงขึ้นมาในจิตใจว่าทางนี้มันมีอยู่ความวิตกกังวลความหวาดกลัวความหวาดระแวงมันก็เริ่มขี้คายจางหายไปจากใจ
การเรียนรู้ในการเผชิญต่อหน้าที่ที่ตนเองจะต้องเผชิญกับ มีความอาจหาญเด็ดเดี่ยวขึ้นมามีกำลังในการเผชิญกับอุปสรรคนั้นขึ้นมาได้นะมีกำลังเสริมขึ้นมาภายในจิตภายในใจ อย่างน่าอัศจรรย์เลยว่า เมื่อก่อนเราก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ แต่เพียงแค่เราลงมือในการปฏิบัติตามที่ท่านบอก ผลก็ค่อยเห็นขึ้นมาได้บ้างก็ค่อยมีกำลังของศรัทธามันเริ่มเห็นมันเริ่มรู้มันเริ่มเห็นมันเริ่มเสริมกำลังนะสติปัญญาศรัทธาความเพียรเริ่มมีกำลังนะให้เราเกิดวิริยะนะเกิดความภาคเพียรลงมาพอเราได้เห็นได้ยินได้ฟังเกิดขึ้นมันก็เกิดเป็นพละกำลังเกิดเป็นศรัทธาที่หล่อเลี้ยงอยู่ในใจสติมีกำลังขึ้นมาสมาธิความตั้งมั่นมีกำลังขึ้นมาปัญญาในการเรียนรู้จักตัวเองดีขึ้นรู้จักตัวเองชัดขึ้นเราก็เลยมารู้สึกตัวทีหลังว่าโอ้เพราะเราไม่สนใจในการเรียนรู้ไม่รู้จักตัวเองเราก็เลยพลาดประโยชน์อย่างสูงสุดนะเพราะเราไม่เคยหันกลับมาฝึกหัดขัดเกลาเพราะเราไม่เคยได้ยินได้ฟังเพราะเราไม่เคยเจอกัลยาณมิตรเพราะเราไม่เคยเจอครูบาอาจารย์เรามองไปมันเต็มไปด้วยการยื้อแย่งแข่งขันมีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความหวาดกลัวมีแต่การกระทบกระเทียบสอดเสียดดูหมิ่นเต็มไปด้วยเพลิงแห่งทุกข์จนมันหมดศรัทธาไปแล้วโลกนี้เต็มอยู่ไปด้วยเพลิงแห่งทุกข์จนการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าได้ปรากฏเมื่อพระพุทธเจ้าได้ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้นะเสียงอัดเสียงธรรมก็เปล่งนะธรรมะก็ประกาศออกมานะเพื่อนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์นะเพื่อขี้คายความหลงผิดขี้คายความเห็นผิดให้เรามีสติสมาธิขึ้นมาให้เรามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตด้วยกำลังนะเกิดศรัทธาขึ้นมามีศรัทธาในการดำเนินนะมีวิริยะมีความกล้าหาญในการเผชิญกับหน้าที่ของตัวเองรู้จักตัวเองและกล้าหาญพอที่จะเผชิญกับหน้าที่ของตัวเองยอมรับได้นะแต่ถ้าเรายังไม่มีกำลังสติปัญญาที่บริบูรณ์เนี่ยมันยังคงหลีกเลี่ยงหน้าที่ตัวเองอยู่นะความเกียจค้านมันยังเกาะเกี่ยวอยู่ในใจเราความขี้เกียจนะความขี้ค้านเกาะเกี่ยวกำลังก็หมดลงไปเรื่อยๆเพราะขาดเป้าหมายนะบางทีเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปก็ทำให้ไฟมอดเหมือนกันนะพอมองปุ๊บจะเอาเป้าหมายใหญ่พอปุ๊บเราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้เลยว่าสั่นเพื่อนบ่า พอนั่งได้ยังไม่ผ่าน10 นาทีเลยมันต้องเริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆก่อนนะมันต้องเริ่มเรียนรู้จากการลงมือทำไปเล็กๆไปแล้วความชำนาญในแต่ละวันนั้นน่ะมันจะเริ่มสั่งสมให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นเราเรียกว่าวินัยวินัยนี่แหละจะเกื้อกูลในการฝึกคนหนึ่งนะให้กลับกลายเป็นผู้อยู่อย่างประเสริฐขึ้นมาได้วินัยแห่งการฝึกตนธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป็นไปเพื่อการฝึกตนนะฝึกให้เราเรียนรู้ให้เราเห็นโทษนะโทษของความโลภโทษของความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธโทษของความเข้าใจผิดนะด้วยการศึกษาเมื่อเราได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ไปแล้วเราก็จะเห็นโทษของกิเลสทั้งหลายที่มันซ่อนอยู่ในใจเราเราถึงจะมีกำลังในการฝึกตนเมื่อก่อนจะมีแต่ความคุ้นชินความเคยชินนะความทอดอาลัยตายอยากไม่ได้สนใจในการฝึกตนเองนะมันก็เลยได้ผลลัพธ์คือเราคนเดิมนะแต่เมื่อเราเห็นโทษของกิเลสที่มันสะสมอยู่ในจิตใจเรามานานมากแล้ว
เราต้องเรียนรู้ในการชำระมันชำระกิเลสออกจากใจนะเราต้องเรียนรู้ให้เราเห็นโทษของกิเลสเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเรามีกิเลสก็ต่อเมื่อว่าเรากลับมาเฝ้าศึกษาตัวเองมันจะมีแต่ความลำเอียงเข้าข้างตัวเองมีแต่ความเพลิดเพลินนะมีแต่ความเมาในวัยเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะเมาในทรัพย์เมาในยศเพลิดเพลินไปจนเราพัดภาคจากสิ่งอันเป็นที่รักนะจนเราไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่เป็นที่พอใจจนไปถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยจนไปถึงความตายเราจะรู้แล้วว่าชีวิตเราเนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่านั้นน่ะแต่เราจะรู้สึกหวาดกลัวเราจะไม่สามารถยอมรับความตายได้มันจะหวาดกลัวมันจะขี้ขลาดนะสิ่งที่เราควรกล้าเรากับกลัวนะสิ่งที่เราควรกลัวเรากับกล้าคือนั่นถ้าเรียกว่าความหลงเราควรจะกล้าในการอาจหารในการฝึกฝนอบรมตนตามที่พระพุทธเจ้าท่านชี้นำไว้เรากับฉลาดในการหลบเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นส่วนเรื่องโง่ๆเรากับกล้าขึ้นมาซะงั้นนะเรากับกล้าในความประมาทในความตายใจนะกล้าให้คะแนนกล้าคิดไปเองนะบุญไม่มีบาปไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกนะเรากับกล้าที่จะเข้าใจผิดแล้วเราก็เชื่ออย่างสนิทใจด้วยแต่ถ้าเราไม่กลับมาย้อนมาศึกษาตัวเองเราจะรู้เลยว่าเรานี่มันโง่มากที่หลอกตัวเองคือไม่สามารถเรียนรู้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านชี้นำคือไม่สามารถรองรับธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเอาไว้ได้แล้วเราก็ดีแต่หลอกตัวเองขังตัวเองไว้กับกิเลสที่มันขังเรามาเป็นกับเป็นกันแล้วนะแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะเพราะไม่รู้สึกตัวเนี่ยความน่าสลดสังเวชใจพอเราไม่มาเห็นโทษที่มันพอเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากิเลสมันครอบงำจิตใจเราอยู่นะเหมือนครูบาอาจารย์พูดอย่างหนึ่งมันก็มีความเห็นสวนไปอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะสิ่งที่ควรเรียนรู้มันกับไม่ฉลาดนะมันกับฉลาดเรื่องโง่ๆอีกต่างหากเรื่องทำลายตัวเองอีกต่างหากส่วนคนที่เริ่มรู้สึกตัวแล้วก็จะมาระวังตัวเองมากขึ้นนะเพราะเราไม่รู้สึกตัวเราก็เลยหลงไปอยู่ในโลกหลงไปอยู่ในสังขารหลงไปอยู่ในอารมณ์หลงไปตามรูปหลงไปตามรูปเขาหลงไปตามรูปตนหลงไปตามกองของตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองไม่มีคนบอกก็บอกตัวเองหลงไปในรูปหลงไปในเสียงสัมผัสโผฏฐัพพะนะหลงไปในสัญญาหลงไปในเรื่องราวต่างๆนะโดยเรื่องนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเลยนะเรื่องต่างๆที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเนี่ยมันจะคอยล่อลวงให้เราออกจากฐานคือความตั้งมั่นมันจะคอยหลอกลวงไม่ให้เราตั้งมั่นอยู่ได้หน้าที่เราคือกลับมารู้สึกตัวอยู่กับความตั้งมั่นกลับมารู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจอย่าไปกังวลกับเรื่องของคนอื่นเรียนรู้แล้วก็รู้สึกตัวมาอยู่กับความตั้งมั่นเรียนรู้ในการเผชิญหน้ากับความจริงเรียนรู้ในการยอมรับตัวเองเรียนรู้ในการศึกษาตัวเองเฝ้าสังเกตดูบางทีเราอาจจะเจอกิเลสที่มันซ่อนอยู่จนเรารับตัวเองไม่ได้นะบางทีเราจะไปเห็นความสกปรกที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจตัวเองนี่บางทีเรารังเกียจตัวเองเลยนะขยแยงตัวเองนะรับตัวเองไม่ได้จนพาตัวเองเนี่ยตามพระพุทธเจ้าไปนะเพราะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันน่ารังเกียจเกินไปมันเห็นแก่ตัวเกินไป
นะชีวิตนี้มีแต่การเบียดเบียนตัวเองมีแต่การเบียดเบียนคนอื่นมีแต่การทำลายตัวเองมีแต่การทำลายคนอื่นนะจนรับตัวเองไม่ได้ต้องพาตัวเองไปให้พระพุทธเจ้าช่วยหน่อยนะท่านก็บอกว่าตนเองนั่นแหละคือที่พึ่งถ้าเราไม่สนใจในการฝึกฝนอบรมตนเองแล้วก็สุดวิสัยแล้วนะถ้าเราไม่ได้สนใจในการฝึกอบรมจิตใจตนเองแล้วก็สุดวิสัยแล้วนะการได้พบสมบัติอันล้ำค่าได้เจอกับรัตนะอันประเสริฐก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับไก่ตาบอดไม่รู้จักรัตนะอันประเสริฐนั้นแต่คนที่รู้จักคุณค่าของพระธรรมนะของพระพุทธเจ้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจึงเกิดความความปราบปลื้มใจเกิดขึ้นเกิดศรัทธาได้เห็นครูบาอาจารย์นี่แทบจะเหาะเหินเดินอากาศแทบจะล่องลอยขึ้นไปได้นะอาจหาญนะได้ยินได้ฟังนี่โอ้ของขึ้นนะตัวนี้แทบจะลอยเลยเดินจงกรมเนี่ยโอ้ไม่หลับไม่นอนนะมันเหมือนกับเราตามหาสิ่งที่เราตามหามานานเจอนะเราพยายามที่จะโขนขวายนะหาทางออกจากทุกข์พอได้ยินได้ฟังมันเหมือนกับว่าเราจะทะยานขึ้นไปในท้องฟ้าได้นะจิตใจนี่มันอาจหาญเบิกบานนะเกิดศรัทธาอย่างท่วมท้นอยู่ภายในจิตใจมันแตกต่างกันมากเลยสมบัติของคนนะได้รับสมบัติของมนุษย์มาเหมือนกันนะแต่ความฉลาดในการเรียนรู้แตกต่างกันนะความกล้าหาญในการเผชิญกับหน้าที่ของตนก็แตกต่างกันอย่าไปสงสัยคนอื่นนะครูบาอาจารย์มีหน้าที่สะท้อนให้เราสะท้อนกลับไปเห็นใจตัวเองอย่าไปสอดส่องไปหาคนอื่นเป็นความโง่ของตัวเองแล้วสำคัญว่าตัวเองฉลาดหน้าที่เราคือเฝ้าดูใจที่มันดิ้นนั่นแหละนะหน้าที่ของครูบาอาจารย์คือการสะท้อนให้เรารู้สึกตัวให้เราเห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเรานะส่วนหน้าที่ของผู้ศึกษานั้นหน้าที่เราไม่ใช่ไปสะท้อนสิ่งนี้ไปกระทบผู้อื่นนะให้เรียนรู้เพื่อที่จะรู้จักตัวเองสังเกตดูถ้ามันยังไปหาเรื่องคนอื่นได้นั่นแหละความโง่ที่แท้จริงมันหลอกให้เราหลงทางนะถ้าเรายังวิจารณ์คนอื่นได้นะได้ยินได้ฟังธรรมะศึกษาธรรมะก็ไปสะท้อนโน่นไปเห็นคนโน้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีที่แท้แล้วตัวเองนั่นแหละยังไม่ดีพอที่จะรู้จักโทษของสังขารที่มันลากออกจากฐานนะแต่สำคัญว่าตนฉลาดนั่นคือความโง่สิ้นดีทำทั้งหลายเป็นไปเพื่อฝึกตนเองให้รู้จักกิเลสที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจนั่นท่านเรียกว่าเรียนรู้ในการชำระกิเลสเรียนรู้ในการฝึกตนผู้นั้นก็จะเริ่มห่างไกลจากกิเลสพอเห็นโทษของความคิดเห็นโทษของอารมณ์เห็นโทษของความเห็นผิดเมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเราจะเห็นเพียงแค่ความตั้งมั่นที่ตั้งอยู่เฝ้าสังเกตดูความเคลื่อนไหวของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อกำลังของความตั้งมั่นมีความมั่นคงแยบคายดีแล้วเราจะเห็นความจริงนะหรือว่าเห็นสัจธรรมเห็นความจริงของความจริงนะเป็นไปตามความจริงความจริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือความเห็นของใครความจริงนั้นเป็นเอกคือเป็นเอง
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือความเห็นของใครแต่หมุนไปตามเรื่องราวของความจริงเองตามเหตุปัจจัยในตัวของความจริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบใจหรือความไม่ชอบใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพอใจและความไม่พอใจเราจะรู้ก็ตามหรือไม่รู้ก็ตามเราจะชอบก็ตามหรือไม่ชอบก็ตามสว่างก็จริงอยู่แล้วมืดก็จริงอยู่แล้วดีก็จริงชั่วก็จริงเราก็จริงเขาก็จริงเห็นก็จริงไม่เห็นก็จริงเราจะชอบหรือไม่ชอบทุกอย่างก็จริงในตัวของมันอยู่แล้วเราจะไปเห็นตัวที่เป็นมหันตภัยที่สุดก็คือความเห็นตัวเองเราถึงจะสังหารมันได้โอ้นี่เราโง่มากี่กับกี่กันแล้วนี่ตัวนี้เองจะไปเจอตัวเองนี่เองการศึกษาทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นไปเพื่อถอนความเห็นผิดเป็นไปเพื่อทำลายตัวตนความสำคัญผิดเมื่อรู้สึกตัวแล้วมันก็จะขี้คายเบาบางลงไปผู้นั้นก็เป็นอยู่มีความเป็นอยู่อย่างเป็นสุขขึ้นทุกข์ก็เบาบางลงไปตามลำดับลำดาเพราะเห็นโทษของความเห็นผิดของตนเพราะรู้ว่าสิ่งที่มันทำร้ายเราจริงๆแล้วไม่ใช่ใครสิ่งที่มันทำร้ายเราจริงๆคือตัวเองที่ไม่รู้นะไม่รู้แล้วเข้าใจผิดแล้วถือผิดแล้วหลงไปไกลเลยทีนี้เมื่อเราเริ่มรู้สึกตัวเราถึงมาระวังไงมาเฝ้าสังเกตดูความเห็นผิดที่มันซุกซ่อนอยู่ในจิตใจการศึกษานั้นมันก็เลยง่ายทำไมถึงง่ายเพราะกลับมาศึกษาตัวเองเพราะตัวเองอยู่กับตัวเองตลอดเวลา24 ชั่วโมงทำไมจะไม่เห็นตัวเองทำไมจะไม่รู้สึกตัวนะแต่แล้วแต่ความเหนียวแน่นความหนาแน่นของกิเลสของแต่ละคนหน้าที่เราก็คือชำระตัวเองนะครูบาอาจารย์ท่านมีหน้าที่ในการสะท้อนให้เราไปเห็นใจตัวเองให้เราไปรู้สึกตัวดูสิ่งที่มันซุกซ่อนอยู่ในจิตใจของตนเองเรียนรู้ในการเผชิญหน้าเรียนรู้ในการศึกษาตัวเองความพอใจก็ดีความไม่พอใจก็ดีมีความกล้าหาญในการเรียนรู้ถ้ายังไม่กล้าหาญก็มีแต่มายาที่สร้างขึ้นมาหลอกตัวเองแล้วก็สำคัญว่าตัวเองฉลาดผัดวันไปเดี๋ยวรอพระพุทธเจ้ามาก่อนเพื่อนว่าพอมีคนมาบอกว่าไปท่านเดินจงกรมเจริญจิตตภาวนาหน่อยนะเอาไว้ก่อนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่างั้นเดี๋ยวรอพระพุทธเจ้ามาก่อนว่างั้นท่านก็มาพูดเรื่องเดิมถ้าท่านไม่ขวนขวายในการเจริญสติสมาธิปัญญาให้มีกำลังแล้วใครก็ช่วยท่านไม่ได้หรอกนะพระพุทธเจ้านี่มาแล้วเป็นล้านพระองค์นะได้ยินไหมพระพุทธเจ้านี่มาแล้วเป็นล้านไอ้เรานี่ก็ผาดวันประกันพุ่งไปเรื่อยผาดวันไปเรื่อยแล้วเมื่อไหร่นะความโง่มันจะหลุดออกจากใจไปได้พอเราร่วมมือกันกับความโง่ของตัวเองนะไม่สนใจในการที่จะยกจิตใจของตัวเองขึ้นมาต่อสู้นะกับความเกียจค้านให้มันมีจุดมุ่งหมายที่มันชัดเจนคือจุดที่เราจะสังหารกิเลสหมายหัวมันไว้เลยนะเพราะเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะเราไม่มีกำลังมากพอที่จะต้านทานกับมันใจมันก็เลยอ่อนแอหมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรงท้อแท้อ่อนแอเราต้องรู้สึกตัวขึ้นมาได้แล้วเราจมอยู่กับกองทุกข์มานานมากแล้วนะ
ไม่สงสารครูบาอาจารย์ไม่สงสารตัวเองหน่อยเถอะเนาะ สงสารตัวเองบ้างเถอะนะ เนาะไม่เห็นอกเห็นใจพระพุทธเจ้าบ้างเหรอนะท่านย่างพระบาทจากแคว้นสู่แคว้นจากเมืองสู่เมืองเพื่อสงเคราะห์คนโง่ๆอย่างเราเนี่ยนะ เราไม่สงสารพระพุทธเจ้าบ้างเหรอมาสงเคราะห์คนโง่ๆอย่างเราทำไม ฮะมาสงเคราะห์คนโง่อย่างเราทำไมพระองค์ทรงเสียสละขนขวายในการประกาศพระสัทธรรมเพื่ออะไร เพื่อแก้ความเห็นผิดให้สรรพสัตว์ได้พอเห็นทางถ้าเราไม่มีความเห็นอกพระพุทธเจ้าไม่มีความเห็นอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์สักหน่อยเนาะเราก็เห็นใจตัวเองสักหน่อยก็ได้ นะเรายังทุกข์ไม่พออีกเหรอเนี่ยนะสงสารตัวเองบ้างนะทุกข์อยู่เวลามันทุกข์น่ะน้ำตานองหน้าอยู่นั่นเห็นไหมความหวาดกลัวความหวาดระแวงซ่อนอยู่ในใจกัลยาณมิตรก็สำคัญสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังในการเดินทางได้นะกัลยาณมิตรนี่แหละถ้าเราไม่ได้เจอกัลยาณมิตรเนี่ยมันยากมากเราเคยมีประสบการณ์ตรงของตัวเองตอนนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลไม่เคยลืมนอนแล้วเตียงข้างๆตายเตียงข้างๆตายแล้วก็คิดในใจนะความตายทำไมอยู่ใกล้เราเราก็ตายได้เหมือนกันใช่ไหมคนนั้นยังตายได้เลยเขาก็ไม่อยากตายแต่เขาตายคนนั้นไม่อยากเจ็บเขาเจ็บคนนั้นไม่อยากป่วยเขาป่วยเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเราเผชิญหน้ากับความทุกข์นั้นเพียงลำพังไม่มีใครมารองรับความทุกข์ของเราได้เลยเราทุกข์เองเจ็บป่วยเองไม่มีใครมาแบ่งเอาไปได้เลยแต่คนนั้นตายแล้วอะไรคือที่พึ่งของเรามันดิ้นภายในใจเนี่ยมันดิ้นหาที่พึ่งเดี๋ยวเราออกจากโรงพยาบาลเราจะทำดีแล้วล่ะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะสร้างสมบัติให้กับใจตัวเองออกจากโรงพยาบาลได้2 วันก็กลับไปเป็นคนเดิมมันไม่มีแบบมันไม่มีกัลยาณมิตรไม่เคยเจอครูบาอาจารย์มันก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะมันเห็นเหมือนกันหมดเลยในโลกเนี้ยพอกันหมดเลยพอเราเห็นคนพอๆกันมันก็เลยไหลไปพอๆกันต่างคนต่างเอาตัวรอดต่างคนต่างเห็นแก่ตัวเห็นไหมมีแต่คนเห็นแก่ตัวมีแต่คนยื้อแย่งแข่งขันมีแต่คนเอาตัวรอดมองไปคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีไม่มีใครดีเลยในโลกเนี้ยสุดท้ายมาเห็นตัวเองก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็เลยโอ้มันรับกันได้ก็เลยไปด้วยกันเลยนะเห็นไหมพอได้ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีพอได้ไปเห็นครูบาอาจารย์เห็นไหมประสบการณ์เห็นครูบาอาจารย์ท่านกินน้ำล้างบาตรเราก็ไม่รู้เนาะโดนด่าเลยจัดอาหารใส่เต็มนะพระอยู่กันเยอะแยะนะพอบาตรไปล้างเทอาหารออกมาเสียทำไมทิ้งอาหารเยอะจังเลยท่านท่านถ้าท่านทิ้งแบบเนี้ยทุกคนนะอาหารข้าวที่ทิ้งเนี่ยเป็นกระสอบเลยนะท่านรู้ไหมว่าอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่างั้นโอ้ท่านละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอว่างั้นก็ไปดูก็เลยสังเกตดูโอ้ท่านเหล่านี้กินน้ำล้างบาตรฉันน้ำล้างบาตรเลยล่ะท่าน
ก็ฉันเสร็จแล้วท่านก็เอาน้ำเทใส่บาตรแล้วก็ล้างบาตรแล้วก็กินฉันสิ่งที่ปรากฏขึ้นในใจเราในขณะที่เราฉันน้ำล้างบาตรนั่นนะเป็นยายแก่ๆกับหลานจูงมือกันมาใส่บาตรโอ้เห็นหัวใจของยายคนนั้นคือบ้านแกก็เป็นเรามองไว้ก็จะเป็นเหมือนควันไฟจากเตาถ่านคือแกจะหาเช้าจะหาเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยก็ลำบากแล้วนะแต่แกต้องแบ่งสิ่งที่แกสำหรับแกนะเป็นสิ่งที่เลิศในบ้านแกที่แกมีนะหลานก็จับมือยายมองดูคืออะไรก็ตามที่เป็นของดีคนที่เขามีศรัทธาเขาจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละให้ถวายครูบาอาจารย์รสชาติของซอสแม็กกี้กับไข่ต้มน้ำล้างบาตรมีข้าวซอสแม็กกี้ไข่ต้มน้ำพริกเล็กน้อยก็เป็นอุบายของครูบาอาจารย์ให้เราได้เห็นต้นสายปลายเหตุเหมือนกันการดำเนินชีวิตของเรามันเนื่องด้วยคนอื่นประสบการณ์ฉันน้ำล้างบาตรใช่ไหมเพราะเราได้เห็นกัลยาณมิตรได้เห็นครูบาอาจารย์ท่านทำนะได้เห็นครูบาอาจารย์ท่านเดินจงกรมอยากรู้ก็เดินบ้างได้เห็นครูบาอาจารย์ท่านเจริญจิตตภาวนาอยากรู้ก็นั่งจิตตภาวนาดูบ้างผลกับปรากฏขึ้นในใจความวิตกกังวลความหวาดกลัวค่อยๆจางไปค่อยๆจืดจางไปกลายเป็นความกล้าหาญจากคนที่ไม่มีกำลังมากพอที่จะเผชิญโลกใบนี้จนอยากตายนะมันกลับไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยตอนนี้ไม่เคยเห็นอกเห็นใจบิดามารดาก็เห็นอกเห็นใจนะไม่เคยรู้จักน้ำใจคนนั้นก็รู้จักคุณค่าของสิ่งของนั้นที่เรียกว่าทานที่เป็นสิ่งเชื่อมโยงที่เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงให้โลกนี้ร่มเย็นด้วยอำนาจแห่งทานท่านเรียกว่าธรรมทานหรือเรียกว่าเมตตาธรรมนะโลกวันนี้ชุ่มเย็นอยู่ด้วยเมตตาธรรมด้วยอำนาจแห่งทานแห่งศีลแห่งการเจริญจิตตภาวนาทำให้เราได้เห็นหนทางจริงๆเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ยเห็นแต่การกระทบกระเทียบกันเห็นแต่คนเมาเข้าใจว่านั่นคือเรื่องปกติแต่ใจมันก็ยังกังวลกลัวอยู่เห็นแต่คนเล่นไพ่เห็นแต่คนกินเหล้าเมาเห็นแต่คนยื้อแย่งแข่งขันกินเหล้าเสร็จก็กระทบกระเทียบกันดูหมิ่นกันสักพักก็ตีกันเพราะเราไม่เคยเห็นเลยเพราะเราไม่เคยเจอกัลยาณมิตรเลยเพราะเราไม่เคยเปิดตาดูโลกของความจริงเลยแล้วก็จมอยู่ในภพของตัวเองนะใครมีอะไรก็จมอยู่ในภพของตัวเองโดยที่เราไม่ได้สนใจในการเรียนรู้ในภพที่มันยิ่งกว่านั้นเลยอะไรที่ละเอียดกว่านั้นอะไรที่ประณีตกว่านั้นอะไรที่เลิศกว่านั้นเราไม่เคยสนใจเรียนรู้เลยแล้วก็จมอยู่กับสมบัติอันเน่าเฟะของตัวเองนะเหมือนหนอนที่ยินดีกับอาจมนะหนอนกินมูดกินคูดยินดีกับอาจมนะนอนอยู่จมอยู่กับกองอาจมนะเพราะเราไม่เคยเห็นสิ่งที่ดีกว่านั้นนะเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าทางที่นำพาเราพ้นจากสิ่งเหล่านั้นมีนะถึงได้ยกย่องว่าการที่เราได้เกิดมาพบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสมบัติอันล้ำค่าของมนุษย์มากนะเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่มนุษย์ผู้หนึ่งพึงได้รู้จักยังศรัทธาให้เกิดขึ้นกับจิตใจดวงนั้นจึงขวนขวายในการประกอบความภาคความเพียรในการฝึกตนนะพอรู้จักว่าคุณค่าของแต่ละวันที่มันผ่านล่วงไปมันไม่เคยรอเราเลย
มันไปอีกแล้ว มันหมดไปอีกแล้ว มันหมดไปอีกแล้ว มันไม่เคยรอเราเลย จึงตั้งหลักค้นขวายในการฝึกจิตใจตนให้มีกำลังขึ้นมา จะยากลำบากขนาดไหนก็อดทนเอาฝืนเอาเพราะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังฝืนทนอยู่เนี่ยเป็นบันไดขั้นหนึ่งจะช่วยให้เราเติบโตจากการเรียนรู้ในการเผชิญทุกขเวทนาอยู่ในขณะนี้จะช่วยหล่อหลอมให้ใจเราเนี่ยมีกำลังของความตั้งมั่นอาจหารต่อสู้ กับอำนาจของกิเลสมันจะค่อยๆห่างออกจากใจเราไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ออกจากมันก็จะคุมเราไปเรื่อยๆถ้าเรียกว่าผู้ไกลจากกิเลสคือผู้ที่ฝึกตนผู้ที่ไกลจากกิเลสคือผู้ที่ฝึกตนนั่นเองถ้าเราไม่ฝึกฝนอบรมตนก็จมอยู่กับกิเลสนั่นแหละผลลัพธ์ก็คือเราคนเดิมหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวไปถามใครไม่ได้หรอกเพราะคนที่จะมารู้จักคุณค่าของธรรมะที่เขาได้รู้จักคุณค่าของธรรมะไม่เหมือนกันมุมมองของเขาต่างกันหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายเพราะมันจะขัดใจเราที่เราเคยคุ้นชินกับการไหลไปทางต่ำทางกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะใจมันคุ้นชินไปอย่างนั้นนะหนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบายมันขัดใจหนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ในระหว่างการเดินทางมันต้องไปให้สุดนะต้องไปให้สุดทางเพราะไม่ไปก็ตายอยู่แล้วหนทางนี้เท่านั้นแหละที่จะสามารถนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์นี้ไปได้เธอพร้อมแล้วหรือหนทางนี้เท่านั้นแหละถามใครไม่ได้หรอกต้องย้อนกลับไปถามตัวเองเรียนรู้ในการฝึกฝนความตั้งมั่นตัวเองให้มีกำลังขึ้นมาเรียนรู้ในการยอมรับด้วยใจที่ตั้งมั่นโดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินอะไรรู้เพื่อที่รู้ละสังเกตดูอะไรเกิดขึ้นก็ละสิ่งเหล่านั้นความรู้สึกไปจับเหมือนเรากำลังดูลมหายใจอยู่ก็ให้ตั้งมั่นอยู่กับลมให้มันมีกำลังของความตั้งมั่นขึ้นมาไม่ให้มันหวั่นไหวไปตามอารมณ์สัมผัสอยู่กับลมเอาลมนะให้ตายไปกับลมไปเลยนะเผชิญหน้ากับความเกียจคร้านเผชิญหน้ากับความง่วงเหงาหาวนอนเผชิญหน้าในการยอมรับในหน้าที่ตัวเองนั่นแหละผู้ที่กล้าหาญผู้ที่จะเดินทางกล้าหาญต้องอาจหาญในการเดินทางไม่ใช่เดินไปหลบไปหลบซ่อนๆอยู่ด้วยความไร้จุดหมายไม่มีทิศไม่มีทางมีคำถามจากทางบ้านมาบ้างไหมครับนมัสการขอโอกาสพระอาจารย์ครับคือช่วงนี้ผมป่วยบ่อยไม่สบายบ่อยมากเลยอยากจะรู้มากครับว่าเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติก่อนคอยตามรังควานชีวิตหรือเปล่ากราบสาธุครับใช่แล้ว
เจ้ากรรมนายเวรเราก็คือเรานั่นเอง ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือมาจากผลแห่งกรรมของเรานั่นเอง เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงก็คือตัวของเราเองนั่นแหละ เราต้องเรียนรู้ในการยอมรับนะอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นให้ตั้งตนอยู่ในศีลนะให้อธิษฐานจิตถ้าเราได้เบียดเบียนใครไว้ในอดีตชาติก็ตามนะด้วยความหลงด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีที่ข้าพเจ้าระลึกไม่ได้ก็ดีเมื่อก่อนเพราะข้าพเจ้าไม่รู้ตอนนี้ข้าพเจ้าได้รู้แล้วขอให้ท่านเหล่านั้นอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าและให้อธิษฐานตนให้ตั้งอยู่ในศีลขอให้เอาศีลนั้นเป็นเครื่องคุ้มครองตนข้าพเจ้าจะขอรักษาศีลข้าพเจ้าจะไม่เบียดเบียนใครอีกแล้วให้เอาศีลนั้นเป็นเครื่องคุ้มครองตนแต่โรคภัยไข้เจ็บอาจจะยังไม่หายได้ในขณะนั้นเลยแต่มันจะค่อยๆเบาบางลงเบาบางลงคือใจมันจะไม่ต้านทานใจมันจะยอมรับได้ดีขึ้นมันจะมีความกล้าหาญในการเผชิญพระคุณเจ้าเวลาปฏิบัติสภาวะธรรมมันเกิดต้องทำอย่างไรเจ้าคะอดทนเผชิญด้วยความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอะไรเกิดขึ้นก็แค่รับรู้แล้วก็กลับมาอยู่ที่ฐานของลมหายใจจริงๆแล้วเราฝึกเพื่อความตั้งมั่นทั้งหมดเลยจนกว่าสติปัญญาเราจะแหลมคมถ้าเราไม่มีความตั้งมั่นเนี่ยเราจะถูกสังขารเราจะถูกความคิดเราจะถูกอารมณ์จะถูกกายจะถูกรูปต่างๆเนี่ยดึงเราออกจากฐานทั้งหมดเลยเราจะไม่มีความตั้งมั่นรักษาฐานของตัวเองอยู่ได้เราเรียนรู้ทั้งหมดทั้งมวลมาเนี่ยเพื่อฝึกให้ใจเราเนี่ยตั้งมั่นเบื้องต้นนะให้ฝึกความตั้งมั่นให้ได้ให้ใจเราเนี่ยมีความรู้สึกตัวและเรียนรู้ในการยอมรับในการเผชิญหน้าด้วยความตั้งมั่นคือไม่ตามสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นก็ตามสภาวะบีบคั้นทางกายก็ตามทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ตามอารมณ์กามตัณหาก็ตามอยากได้โลภครอบงำให้เรียนรู้กลับมาอยู่กับฐานจนกว่ากำลังสติของเราจะมีกำลังเมื่อสติของเรามีกำลังเนี่ยมันจะทิ้งอารมณ์ทิ้งความคิดไปมันจะขาดเมื่อสติปัญญามีกำลังเนี่ยมันจะขาดแต่ถ้าความตั้งมั่นไม่มีกำลังเนี่ยเราจะคือไม่มีกำลังมันจะถูกลากไปเลยโดยอัตโนมัติเรียกว่ากิเลสทำงานโดยอัตโนมัติเราจะถูกลากไปสังหารโดยอัตโนมัติเลยเราถึงจมอยู่ในกองทุกข์กันนี่ไงเรามาเกิดก็เราถูกลากมาเกิดเรารู้ตัวไหมว่าความหลงลากเรามาเกิดใช่แล้วได้เห็นครูบาอาจารย์เดินบิณฑบาตยามเช้านะเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเดินมาเป็นคณะสงฆ์ปลื้มใจศรัทธายังมีอยู่หรือคนที่เดินตามพระพุทธเจ้ายังมีอยู่เนาะนะจนบางคนนี่เห็นครูบาอาจารย์นี่ร้องไห้ได้ใส่บาตรศรัทธานะเมื่อวานนะมีพระองค์หนึ่งนะมันนั่งคุยกันนะนั่งคุยกันเขากำลังคุยกันเรื่องอะไรนะเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะตอนนั้นเขากำลังคุยกันตอนนั้นยังไม่อยู่ที่นี่ตอนนั้นอยู่ที่อยู่ภายนอกนะอยู่ที่สำนักภายนอกเขาก็เลยคุยกันเรื่องเหรียญนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เหรียญนี้มีความศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นแกก็เลยเกิดความสับสนในใจว่าเหรียญไหนศักดิ์สิทธิ์ หาความศักดิ์สิทธิ์ที่จะพึ่งจริงๆว่าอย่างนั้นหาความศักดิ์สิทธิ์
แกกำลังเดินบิณฑบาตอยู่สักพักหนึ่งนิมนต์พระคุณเจ้าว่าอย่างนั้นเขาก็เลยเห็นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยว่าโอ้ผ้ากาสายะของพระพุทธเจ้านี่เองคือความศักดิ์สิทธิ์นะเพียงแค่เราเดินมานุ่งห่มกุกโปงผมด้วยผ้ากาสายะเราเดินมาญาติธรรมก็นิมนต์ให้มารับอาหารบิณฑบาตโอ้ไม่มีใครเลี้ยงลูกได้แบบนี้หรอกโดยที่ไม่แบบน่าอัศจรรย์นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ความอัศจรรย์เกิดขึ้นแก่ใจของคนนั้นเขาก็เลยมองไปลึกลงไปเห็นเหรียญของหลวงพ่อต่างๆองค์นั้นองค์นี้องค์โน้นองค์โน้นองค์นั้นเห็นถ้าเอาหลวงพ่อต่างๆเหล่านี้ไปใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อคอกลมหมดเลยไม่มีคนรู้จักเลยโอ้ความศักดิ์สิทธิ์คือผ้ากาสายะนี่เองนะก็พูดน่าฟังมากเลยนะความศักดิ์สิทธิ์เดินไปพ่อแม่ถ้าเราใส่ชุดปกติแม้แต่พ่อแม่เนี่ยบ่น พ่อแม่บ่นพ่อแม่เราพอเราบวชเข้ามาปุ๊บพ่อแม่กราบความศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ยกให้เป็นลูกของพระพุทธเจ้านะพ่อแม่กราบคุณของพระพุทธเจ้านะพ่อแม่ไม่ได้กราบกิเลสลูกนะศรัทธาญาติธรรมทั้งหลายเนี่ยไม่ได้มากราบกิเลสพวกเรานะเขากราบสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าคือผ้าเหลืองของพระเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์มนต์ขลังความเลิศความประเสริฐของพระพุทธเจ้าพูดน่าฟังเลยนั่งคุยกันกี่โมงแล้วตั้ม 52 ครับ โอเคเนาะวันนี้โอเคขอให้พวกเราเจริญในธรรมกันเนาะอย่าได้ประมาทเลยชีวิตของเรานี่เปรียบเสมือนกับฟองน้ำนะที่ไหลอยู่บนคลองน้ำนั่นแหละพร้อมที่จะแตกสลายได้ตลอดเวลามันช่างเปราะบางก็ขอให้พวกเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ